มันอายุเท่าไหร่ครับเนี่ยพี่เนี่ยกี่วันเอา120 วัน120 วันแล้วเป็นไงล่ะครับรถเกี่ยวดูแล้วดูดีเพราะว่าเขาทำเวลาเก็บหัวงานเขาจะเอาลงต่ำมากแต่คือเก็บได้ดีอะครับไม่เปรียบเทียบกับคนหักแล้วอะไรมันดีกว่าก็อีก2 ชั่วโมงก็คงรู้น้ำหนักครับ3 ไร่นี่ก็ประมาณสักค่าแรง 4,000 กว่าซื้อน้ำให้กินซื้ออะไรให้กินก็ประมาณ1,000 2,000 6,000แล้วใช้รถเกี่ยวล่ะใช้รถเกี่ยวก็ถูกกว่าประหยัดกว่ารถเกี่ยวนี่ก็รู้สึกว่าสะอาดเพราะว่าคัดเม็ดออกมาดีอ่ะครับก็จะเป็นที่เขาทำมาดีอ่ะไม่เดือดร้อนอ่ะ95%ก็พอแล้ว85ก็ยังดีใจโอเคครับคนขับรถเกี่ยวเขาโคตรอย่างนี้เป็นไงเกี่ยวง่ายต้นสูงเกี่ยวง่ายแต่ฝักมันใหญ่มากนะเมื่อกี้ที่ดูต้นมากเลยเขาเรียกเขาชาวบ้านเรียก8 นิ้วโอ้โหปากแข็งปากใหญ่ต้นแข็งต้นสูงด้วยแล้วสภาพเนี่ยข้าวโพดอย่างเงี้ยประมาณคิดว่าไร่ละกี่ตันไร่ประมาณ1,500 กว่า
กี่ยวเป็นตันประมาณ4 ลิตรกว่า เฉลี่ยเป็นตันแล้วอะนะ ครับ ประมาณตันละ4 ลิตรนะ ข้าวโพดเขาดีครับ